นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1950 ที่มนุษยชาติเริ่มผลิตพลาสติกในระดับอุตสาหกรรมโลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความสะดวกสบายที่แลกมาด้วยมลพิษนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าในแต่ละปีมีขยะพลาสติก 5-13 ล้านตันถูกทิ้งลงสู่มหาสมุทรแต่จากการสำรวจพื้นผิวมหาสมุทรทั่วโลกกลับพบพลาสติกลอยอยู่เพียง 0.007 ถึง 0.25 ล้านตันเท่านั้นคำถามที่ตามมาคือขยะพลาสติกหลายล้านตันที่เหลือหายไปไหนคำตอบคือขยะพลาสติกหลายล้านตันมันได้เปลี่ยนรูปให้เล็กจิ๋วจนตาเปล่ามองไม่เห็นและตอนนี้กำลังทะลวงเข้าสู่สมองของสิ่งมีชีวิตคลิปนี้จะพาทุกคนไปไขปริศนาขยะพลาสติกล่องหนครับว่ากระบวนการทั้งหมดนั้นเดินทางมาอย่างไรไปติดตามกันครับช่องว่างระหว่างปริมาณพลาสติกที่ถูกทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อมกับปริมาณที่ตรวจพบได้จริงบนผิวน้ำก่อให้เกิดปริศนาทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเรียกว่าปริศนาพลาสติกที่หายไปตลอดหลายทศวรรษมีทฤษฎีมากมายถูกหยิบยกขึ้นมาอธิบายเช่นพลาสติกจมลงสู่ก้นมหาสมุทรเมื่อมีเพลียงหรือแบคทีเรียมาเกาะจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือถูกพัดไปสะสมตามแนวชายฝั่งและปากแม่น้ำแต่เมื่อรวมสมมติฐานทั้งหมดตัวเลขพลาสติกที่พบก็ยังห่างไกลจากปริมาณที่ถูกผลิตจริงอย่างมากมหาสมุทรเป็นระบบนิเวศที่กว้างใหญ่การติดตามเส้นทางขยะจึงเป็นเรื่องท้าทายซึ่งแท้จริงแล้วกลายเป็นว่ากุญแจสำคัญในการไขปริศนานี้ไม่ใช่การมองหาขยะชิ้นใหญ่แต่คือการค้นหาเศษเสี้ยวที่เล็กที่สุดซึ่งหลุดรอดการสำรวจมาโดยตลอดทีมนักวิจัยจากสถาบันวิจัยทางทะเลแห่งเนเธอร์แลนด์หรือ NIOS ร่วมกับมหาวิทยาลัยยูเทรคได้เริ่มภารกิจสำรวจเพื่อตามหาขยะที่สูญหายนักศึกษาปริญญาโทโซฟีเทนฮิตบรินใช้เวลา4 สัปดาห์บนเรือสำรวจ RV เพลาเจียออกเดินทางสำรวจและเก็บตัวอย่างน้ำจากมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือโดยเริ่มต้นจากหมู่เกาะอาซอลไปจนถึงไหล่ทวีปยุโรปรวมทั้งสิ้น12 สถานีการเก็บตัวอย่างครอบคลุมความลึก3ระดับได้แก่ชั้นน้ำผสมที่ความลึก10 เมตรชั้นน้ำระดับกลางที่ความลึก 1,000 เมตรและชั้นน้ำระดับลึกเหนือพื้นก้นมหาสมุทร 5-30 เมตรข้อมูลชี้ให้เห็นว่าขยะพลาสติกไม่ได้ลงสู่มหาสมุทรผ่านแม่น้ำหรือท่อระบายน้ำทิ้งเท่านั้นแต่ว่ามันถูกพัดพาผ่านชั้นบรรยากาศข้ามพรมแดนหลายร้อยกิโลเมตรและตกลงสู่พื้นผิวน้ำทะเลพร้อมสายฝนหรือในรูปแบบของฝุ่นละอองการเดินทางนี้ทำให้ไม่มีพื้นที่ใดในโลกไม่เว้นแม้แต่ยอดเขาเอเวอเรสต์หรือร่องน้ำลึกมาเรียนาที่รอดพ้นจากการปนเปื้อนในอดีตการตรวจหาพลาสติกล้มเหลวเนื่องจากข้อจำกัดของตาข่ายดักขยะที่กรองได้เพียงพลาสติกขนาดใหญ่และไมโครพลาสติกแต่งานวิจัยนี้ใช้เทคโนโลยี 3D PTRMS ซึ่งเป็นเครื่องมือวิเคราะห์มวลที่สามารถตรวจจับโครงสร้างโมเลกุลของพลาสติกขนาดเล็กกว่า1 ไมโครเมตรหรือที่เรียกกันว่านาโนพลาสติกได้อย่างแม่นยำตัวอย่างน้ำทะเลจะถูกนำมากรองอนุภาคที่ใหญ่กว่า1 ไมโครเมตรออกไปจากนั้นส่วนที่เหลือจะถูกนำไประเหยน้ำออกและให้ความร้อนเพื่อตรวจหาสัญญาณของโมเลกุลพลาสติกแต่ละชนิดผลการวิเคราะห์ประเมินว่ามีนาโนพลาสติกถึง27 ล้านตันแขวนลอยอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือเพียงแห่งเดียวซึ่งปริมาณนี้มากกว่าขยะพลาสติกขนาดใหญ่ในทุกมหาสมุทรรวมกันถึง9 เท่าชนิดที่พบมากที่สุดคือโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตโพลีสไตรีนและโพลีไวนิลคลอไรด์ซึ่งล้วนเป็นพลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั้งสิ้นข้อมูลนี้อุดช่องโหว่ของปริศนาขยะที่หายไปได้อย่างสมบูรณ์โดยยืนยันว่าพลาสติกยังคงอยู่ในรูปแบบที่มองไม่เห็นและมีปริมาณมหาศาลหากพลาสติกไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาในระดับนาโนตั้งแต่แรกเพราะเหตุใดมันจึงแตกตัวจนมีขนาดเล็กจิ๋วเช่นนี้ได้คำตอบคือปรากฏการณ์ทางเคมีและฟิสิกส์ที่เรียกว่าโฟโตดีเกรเดชันหรือการย่อยสลายด้วยแสงเมื่อขยะพลาสติกชิ้นใหญ่ลอยอยู่บนผิวน้ำบริเวณที่มีแสงแดดจัดโดยเฉพาะในเขตกึ่งศูนย์สูตรรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์จะทำปฏิกิริยากับสายโซ่โพลิเมอร์ทำให้โครงสร้างพลาสติกเปราะบางและแตกหักเมื่อรวมกับแรงเสียดทานจากคลื่นและกระแสน้ำพลาสติกชิ้นใหญ่จะถูกบดขยี้เป็นไมโครพลาสติกและแตกสลายต่อไปจนกลายเป็นนาโนพลาสติกในที่สุดและพลาสติกเหล่านี้ก็มีมวลน้อยมากจนแทบไม่ตกตะกอน
มันจึงล่องลอยอยู่ในทุกระดับความลึกตั้งแต่ชั้นผิวน้ำไปจนถึงมวลน้ำก้นมหาสมุทรลึกหลายกิโลเมตรที่มีความเก่าแก่ถึง400 ปีสิ่งนี้เป็นหลักฐานว่าพลาสติกไม่ได้สูญสลายไปแต่เปลี่ยนรูปทรงเป็นฝุ่นผงที่แทรกซึมไปทั่วทุกอนูเมื่อนาโนพลาสติกมีปริมาณมหาศาลในสิ่งแวดล้อมภัยคุกคามจึงคืบคลานเข้าสู่ร่างกายมนุษย์โดยปกติแล้วสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมถึงมนุษย์มีระบบป้องกันที่ทำงานได้อย่างเข้มงวดที่เรียกว่าแนวกั้นระหว่างเลือดกับสมอง Blood Brain Barrier หรือ BBB ทำหน้าที่คัดกรองสารอาหารและป้องกันสารพิษในกระแสเลือดทะลุผ่านเข้าสู่เนื้อเยื่อสมองแต่งานวิจัยเชิงการแพทย์และการจำลองโมเลกุลคอมพิวเตอร์ล่าสุดพบว่าเมื่อป้อนนาโนพลาสติกชนิดโพลิสไตรีนขนาด 0.293 ไมโครเมตรให้หนูทดลองอนุภาคเหล่านี้ถูกดูดซึมผ่านระบบทางเดินอาหารและทะลวงแนวกั้นระหว่างเลือดกับสมองเข้าไปสะสมในเนื้อเยื่อสมองได้ภายในเวลาเพียง2 ชั่วโมงหลังบริโภคเท่านั้นสาเหตุที่พลาสติกสามารถผ่านระบบป้องกันได้อยู่ที่กระบวนการสร้างไบโอโมเลกุลาร์โคโรนาเมื่อพลาสติกเข้าสู่ของเหลวในร่างกายมันจะถูกห่อหุ้มด้วยโมเลกุลอินทรีย์หากนาโนพลาสติกถูกห่อหุ้มด้วยโมเลกุลของคอเลสเตอรอลมันจะทำปฏิกิริยากับชั้นไขมันของแนวกั้นสมองทำให้แนวกั้นเสียรูปและเปิดทางให้อนุภาคพลาสติกมุดแทรกตัวเข้าไปในเนื้อเยื่อสมองได้โดยตรงในขณะที่หากถูกห่อหุ้มด้วยโปรตีนร่างกายจะสามารถสกัดกั้นไว้ได้กลไกนี้คล้ายกับการพรางตัวของไวรัสและแบคทีเรียบางชนิดที่หลอกเซลล์ให้ยอมรับเข้าสู่ร่างกายนี่คือความซับซ้อนของสิ่งแวดล้อมระดับจุลภาคความน่ากลัวของการทะลวงกำแพงสมองนี้นำมาซึ่งผลกระทบระยะยาวที่น่ากังวลการสะสมของนาโนพลาสติกในเนื้อเยื่อสมองอาจนำไปสู่ความบกพร่องทางสติปัญญาภาวะเป็นพิษต่อระบบประสาทและอาจเปลี่ยนแปลงระดับสารสื่อประสาทซึ่งส่งผลต่อพฤติกรรมยิ่งไปกว่านั้นนาโนพลาสติกยังสามารถแทรกซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์อื่นๆทั่วร่างกายได้ในระบบนิเวศทางทะเลอนุภาคจิ๋วเหล่านี้ถูกกลืนกินโดยแพลงก์ตอนและสะสมต่อเนื่องตามห่วงโซ่อาหารจากปลาขนาดเล็กสู่ปลาทูน่าสู่เต่าทะเลและจบลงที่จานอาหารของเรานอกจากนี้ข้อมูลร่วมสมัยยังบ่งชี้ถึงผลกระทบระดับมนุษย์อย่างรุนแรงโดยรายงานล่าสุดพบชิ้นส่วนไมโครพลาสติกและนาโนพลาสติกปะปนอยู่ในหลอดเลือดแดงคาโรติดซึ่งผู้ที่มีพลาสติกสะสมจะมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายโรคหลอดเลือดสมองและเสี่ยงถึงแก่ชีวิตเพิ่มขึ้นมากถึง 4.5 เท่าไม่เพียงเท่านั้นการศึกษาในประเทศจีนยังตรวจพบไมโครพลาสติกในอสุจิของผู้ชายที่มีสุขภาพดีซึ่งอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากอนุภาคนาโนพลาสติกในปัจจุบันมีขนาดเล็กเกินกว่าที่เทคโนโลยีใดๆจะสามารถกรองหรือทำความสะอาดได้ดังนั้นเมื่อไม่สามารถกำจัดมลพิษที่มองไม่เห็นเหล่านี้ออกจากมหาสมุทรแล้วแนวทางเดียวที่เหลืออยู่ก็น่าจะเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมยุติการผลิตและหยุดทิ้งขยะพลาสติกลงสู่สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ